Marine Corps Air Ground Combat Center 29 Palms, California. Marines 3rd Battalion 5th Marine Regiment Kilo Company ศูนย์การรบทางอากาศและภาคพื้นนาวิกโยธินร่วมกับกองร้อยกิโลกองพันที่3กรมนาวิกโยธินที่5 ได้ทำการทดสอบยุทธภัณฑ์และกรอบความคิดใหม่ๆที่จัดหาโดยห้องปฏิบัติการวิจัยการรบนาวิกโยธิน Marine Corps War Fighting Laboratory ระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 กรกฎาคม 2016 ณ ศูนย์การรบทางอากาศและภาคพื้นนาวิกโยธินเมือง 29 Palms รัฐแคลิฟอร์เนีย 35 Kilo Company ได้รับการแต่งตั้งจากผู้บัญชาการนาวิกโยธิน Commandant of the Marine Corps ให้เป็นกำลังทดลองของนาวิกโยธิน The Experimental Force ในระหว่างการฝึกบูรณาการกองกำลังเฉพาะกิจทางอากาศภาคพื้นนาวิกโยธิน Marine Air Ground Task Force Integrated Exercise Mix 16 Lemur Company กองร้อยลิมาได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นกำลังฝ่ายตรงข้าม Opposing Force ระหว่างการฝึก Mix ยุทธภัณฑ์ที่อยู่ระหว่างการทดสอบมีตั้งแต่ยานพาหนะภาคพื้นดินและอากาศยานแบบไร้คนขับ Unmanned and Aerial Vehicle เทคโนโลยีใหม่ด้านเวชศาสตร์ทหารปฏิบัติการนอกประเทศ Expeditionary Medicine ระบบพลังงานที่นำกลับมาใช้ซ้ำได้ Reusable Energy และระบบกรองน้ำเพื่อการใช้งานภาคสนาม Water Purifying System ห้องปฏิบัติการวิจัยการรบ War Fighting Laboratory มีหน้าที่ระบุความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตพัฒนาแนวคิดการทำสงครามรูปแบบใหม่และทดสอบแนวคิดใหม่ๆเพื่อช่วยพัฒนายุทธภัณฑ์ที่สามารถตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมการปฏิบัติการในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพนาวิกโยธินจากกองพันที่3กรมนาวิกโยธินที่5เข้าร่วม Marine Air Ground Task Force Integrated Experiment Mix 16 ระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคมถึง 5 สิงหาคม 2016 ณ ศูนย์การรบเมือง 29 Palms รัฐแคลิฟอร์เนีย โดย Mix 16 เป็นการทดสอบแนวคิดและขีดความสามารถแห่งศตวรรษที่ 21 ในสภาพแวดล้อมการรบเสมือนจริงซึ่งมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในการปฏิบัติการทางทหารในอนาคต 35 Lemur Company แต่งกายเป็นกำลังรบฝ่ายข้าศึกสมมุติ Notional Enemy Combatants เพื่อสร้างความปั่นป่วนและกดดันต่อกองร้อยกิโล 31 กรกฎาคมการทดลองครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อทดสอบขีดความสามารถในอนาคตของนาวิกโยธินสหรัฐโดยกองร้อยลิมาทำการสวมบทบาทเป็นกำลังฝ่ายตรงข้ามเพื่อประเมินว่ากองร้อยกิโลสามารถนำเทคโนโลยีและยุทธวิธีใหม่ๆไปประสานใช้ในวงรอบอำนวยการยุทธ Battle Rhythm ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงใด Kilo Company ให้การสนับสนุนหมู่ของตนโดยการทำการลาดตระเวนโดยใช้ระบบอากาศยานไร้คนขับ Insta-9 Unmanned Aerial System ระบบดังกล่าวถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มการมองเห็นและการรับรู้ตำแหน่งของข้าศึกในระยะเริ่มต้นก่อนที่นาวิกโยธินจะเข้าปะทะและถูกพัฒนาโดยห้องปฏิบัติการวิจัยการรบนาวิกโยธิน Marine Corps War Fighting Laboratory MCWL เพื่อช่วยสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของนาวิกโยธิน MCWL กำลังดำเนินการทดลองบูรณาการกองกำลังเฉพาะกิจทางอากาศภาคพื้นนาวิกโยธิน Marine Air Ground Task Force Integrated Experiment Mix 16 ควบคู่กับการฝึก Rim of the Pacific RIMPAC 16 เพื่อสำรวจอุปกรณ์และเครื่องมือใหม่ๆและประเมินขีดความสามารถสำหรับการนำไปใช้จริงในอนาคต Kilo Company ทำการทดสอบระบบยานยนต์ไร้คนขับขนาดเล็กรุ่นที่พัฒนาขึ้นใหม่ Dragon Runner 10 ซึ่งเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มการมองเห็นข้าศึกในระยะเริ่มต้นก่อนเข้าปะทะพัฒนาโดยห้องปฏิบัติการวิจัยการรบ MCWL มันแข็งแรงพอที่จะรับแรงกระแทกจากการถูกขว้างหรือเตะไปมามีโครงสร้างที่สามารถพลิกกลับด้านการใช้งานได้ไม่ว่าจะพลิกคว่ำหรือหงายพร้อมกล้องหน้าและกล้องหลังและสามารถใช้งานได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน Kilo Company ทำการทดสอบระบบอากาศยานไร้คนขับ Black Hornet Unmanned Aerial System Kilo Company จัดกำลังทำการระวังป้องกันโดยใช้ยานพาหนะยุทธวิธีอเนกประสงค์แบบติดอาวุธ Weaponized Multi-Utility Tactical Transport
Vehicle ยานพาหนะต่อสู้ภาคพื้นดินไร้คนขับแบบอัตโนมัติ Kilo Company ปฏิบัติการเคลียร์อาคารจากกำลังฆ่าศึกให้การช่วยเหลือนาวิกโยธินที่ได้รับบาดเจ็บและจัดกำลังระวังป้องกันกำลังฝ่ายฆ่าศึกสมมุติ Simulated Hostile Force Kilo Company เร่งเคลื่อนที่เป็นบุคคลเพื่อการสนับสนุนนาวิกโยธินหมู่อื่นโดยใช้ยานพาหนะ M-Racer ระบบดังกล่าวพัฒนาโดยห้องปฏิบัติการวิจัยการรบนาวิกโยธิน MCWL เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเคลื่อนที่และดำเนินกลยุทธ์ของนาวิกโยธินในสนามรบ Kilo Company ทำการบังคับเครื่อง Black Hornet ซึ่งเป็นอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็ก 29 กรกฎาคมเหล่านาวิกโยธินใช้ Black Hornet ในการบินลาดตระเวนตรวจการหน้าในระหว่างการลาดตระเวนซึ่งช่วยให้พวกเขามีความได้เปรียบเหนือศัตรูโดยการเพิ่มขีดความสามารถในการรับรู้ถึงตำแหน่งและยุทโธปกรณ์ที่ศัตรูมีอยู่ Kilo Company ทำการเข้าเคลียร์อาคารหน้าสนามฝึกหมายเลข 215 ณ ศูนย์การรบทางอากาศและทางบกของเหล่านาวิกโยธิน Marine Corps Air Ground Combat Center ในเมือง 29 Palms รัฐแคลิฟอร์เนีย 31 กรกฎาคมสนามฝึกหมายเลข 200 และ 215 ภายในศูนย์การรบแห่งนี้ได้รับเลือกให้เป็นพื้นที่ทดสอบสำหรับการฝึกทดสอบบูรณาการ MiG-16 35 ได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการให้เป็นหน่วยทดลองสำหรับการฝึก MiG-16 ซึ่งใช้สำหรับการทดสอบยุทโธปกรณ์ใหม่ๆและแนวคิดทางยุทธวิธีที่นำเสนอโดยห้องปฏิบัติการวิจัยการรบนาวิกโยธิน MCWL เฮลิคอปเตอร์ขนส่งลำเลียง UH-1 Huey และเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-1 Cobra ลงจอดที่บริเวณด้านนอกสนามฝึกหมายเลข 215 Kilo Company ทำการยิงอาวุธจากยานพาหนะยุทธวิธี Weaponized Multi-Utility Tactical Transport Vehicle WMUTT ยานพาหนะ WMUTT ซึ่งจัดหาโดย MCWL สามารถนำมาใช้เพื่อช่วยให้นาวิกโยธินจำนวนที่น้อยลงสามารถควบคุมและคุ้มครองพื้นที่ทางยุทธวิธีได้กว้างขึ้นเพิ่มขีดความสามารถด้านกำลังรบแบบเคลื่อนที่และมอบอำนาจการยิงที่เหนือกว่าให้กับกำลังพล Kilo Company เตรียมเข้าตีฉกฉวยที่ตั้งค่าศึกจำลองทำการยิงคุ้มครอง Cover Fire ให้กับหมู่ของตนดำเนินการตามเหตุการณ์จำลองระหว่างการฝึก MiG-16 5 สิงหาคมจุดสำคัญด้านการทดลองของเราในปีที่จะถึงนี้จะมุ่งไปที่กองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 5 ในฐานะหน่วยหลักของกองกำลังทดลองกองพันดังกล่าวจะได้รับการปรับโครงสร้างใหม่ปรับเปลี่ยนยุทโธปกรณ์และได้รับการฝึกเพิ่มเติมระหว่างที่หน่วยดำเนินการฝึกและเตรียมพร้อมสำหรับการส่งกำลังไปปฏิบัติการภารกิจหรือการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังพลเอก General Robert B. Neller Commandant of the Marine Corps ผู้บัญชาการนาวิกโยธินสหรัฐกล่าวการทดลองระยะเวลา 5 วันได้ทดสอบขีดความสามารถของหน่วยในการแทรกซึมเข้าสู่พื้นที่ที่ฝ่ายข้าศึกควบคุมอยู่และคงไว้ซึ่งความพร้อมรบในขณะเดียวกันสามารถดำรงชีพโดยตนเองทั้งด้านอาหารน้ำไฟฟ้าและการรักษาความปลอดภัยโดยไม่ต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากภายนอกเพื่อสนับสนุนภารกิจดังกล่าว Kilo Company ได้รับการติดตั้งและใช้งานเทคโนโลยีจำนวน 40 รายการซึ่งจัดหาโดย Marine Corps War Fighting Laboratory เพื่อทดสอบเทคโนโลยีตัวแทน Surrogate Technologies และพัฒนายุทธวิธีเทคนิคและระเบียบปฏิบัติ Tactics Techniques and Procedures TTPs โดยมีเป้าหมายเพื่อทำให้กำลังรบมีความชาญฉลาดคล่องตัวรวดเร็วและมีอำนาจการทำลายล้างสูงยิ่งขึ้นเมื่อขึ้นบกและเข้าสู่เมืองฝึกการรบนาวิกโยธินได้เผชิญกับกำลังฝ่ายตรงข้ามซึ่งรับบทโดยกองร้อยลิม่ากองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 5 Lima Company 35 ภารกิจของกำลังฝ่ายตรงข้ามนี้คือการจำลองศัตรูในอนาคตที่มีความสามารถในการกลมกลืนไปกับประชากรท้องถิ่นใช้เทคโนโลยีที่มีจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ควบคู่กับเทคโนโลยีทางทหารและดำเนินการกลยุทธ์ทางทหารแบบผสมผสานขั้นสูง Advanced Hybrid Military Tactics กำลังฝ่ายตรงข้ามสร้างความท้าทายให้กับเราอย่างมาก Captain Joseph Patterson Company Commander Kilo Company กล่าว
ยิ่งเราใช้เวลาในการรับมือกับข้าศึกมากเท่าไหร่เวลาที่เหลือสำหรับยึดรักษาทรัพยากรสำคัญอย่างน้ำและไฟฟ้าก็ยิ่งลดลงเท่านั้นสถานการณ์จำลองและสภาพแวดล้อมการฝึกที่สมจริงได้เปิดโอกาสให้นาวิกโยธินผู้นำหน่วยขนาดเล็กและผู้บังคับบัญชาระดับกองร้อยได้เผชิญและเรียนรู้ความท้าทายที่พวกเขามีแนวโน้มจะต้องพบในสภาพแวดล้อมการปฏิบัติการในอนาคตการทดลองครั้งนี้ได้ทดสอบขีดความสามารถของนาวิกโยธินในการปฏิบัติการแบบกระจายกำลังเพิ่มความยืดหยุ่นลดความเสี่ยง operate in a distributed fashion และการคิดค้นแนวทางแก้ไขอย่างสร้างสรรค์ภายใต้ข้อจำกัดด้านทรัพยากรพวกเราสามารถดำรงอยู่ในพื้นที่นี้ได้โดยไม่มีปัญหาแต่การคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพในการรบคือความท้าทายที่แท้จริง Patterson กล่าวเรานำเทคโนโลยีใหม่ที่มีอยู่มาใช้เพื่อจัดการรักษาความปลอดภัยทำการลาดตระเวนพื้นที่โดยรอบและเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของข้าศึกแม้ว่าเทคโนโลยีและเครื่องยนต์ใหม่ๆจะช่วยเพิ่มทางเลือกให้นาวิกโยธินสามารถคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพในการรบได้มากขึ้นแต่อุณหภูมิที่ร้อนจัดก็ได้ก่อให้เกิดปัญหาต่อทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์อุปกรณ์บางชิ้นของเราสามารถมีอุณหภูมิสูงถึง200องศาและมากกว่านั้นแต่เราได้ลดความเสี่ยงต่อการชำรุดเสียหายด้วยการปิดอุปกรณ์ก่อนที่จะเกิดความร้อนสูงเกินไป Corporal Preston Kane Electrician Kilo Company ช่างไฟฟ้าประจำกองร้อยกิโลกล่าวนอกจากนี้เรายังดำเนินมาตรการป้องกันอุปกรณ์ร้อนเกินไปด้วยการจัดวางอุปกรณ์ไว้ใต้ร่มเงาและผ้าใบคลุมอุปกรณ์บางส่วนที่ถูกนำมาใช้ในการทดลองครั้งนี้ประกอบด้วย Mark II Insta-9 ซึ่งเป็นระบบอากาศยานไร้คนขับสำหรับการเฝ้าตรวจการทางอากาศ Weaponized Multi-Utility Tactical Transport WMUTT ซึ่งเป็นยานพาหนะอเนกประสงค์แบบทุกสภาพภูมิประเทศที่สามารถติดตั้งระบบอาวุธหนักซึ่งปกติไม่ได้ประจำอยู่ในระดับกองร้อยและ Dragon Runner 10 ซึ่งเป็นระบบหุ่นยนต์ภาคพื้นดินไร้คนขับเป้าหมายของเราคือการไปให้ถึงจุดที่นาวิกโยธินไม่จำเป็นต้องเป็นคนแรกที่ผ่านประตูเข้าไปแต่ให้หุ่นยนต์เข้าไปแทน Captain Eric McCreely Infantry Officer MCWL นายทหารราบประจำห้องปฏิบัติการวิจัยการรบนาวิกโยธินกล่าวกำลังฝ่ายข้าศึกไม่ได้ทำให้ภารกิจของนาวิกโยธิน Dark Horse เป็นเรื่องง่ายแต่อย่างใดการทดลองครั้งนี้ได้บังคับให้นาวิกโยธินต้องขยายมุมมองต่อฝ่ายข้าศึกและตระหนักว่าพวกเขาไม่ได้กำลังต่อสู้กับกลุ่มขนาดเล็กเท่านั้นแต่เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่ฝังตัวอยู่ภายในประชากรท้องถิ่นกำลังฝ่ายตรงข้ามได้กดดันกองร้อยกิโลด้วยยุทธวิธีที่คล้ายกับกองกำลังไร้สมมาตรของคู่แข่งระดับใกล้เคียงกองกำลังที่เกือบจะมีศักยภาพทางเทคโนโลยีและขีดความสามารถทัดเทียมกับคู่แข่ง Near Peer แต่ใช้กลยุทธ์และยุทธวิธีที่แตกต่างอย่างมาก Asymmetric เพื่อเอาชนะฝ่ายที่มีกำลังมากกว่าในด้านปริมาณหรือโครงสร้างปกติโดยเน้นการใช้ความได้เปรียบทางด้านวัฒนธรรมการโจมตีแบบไร้สมมาตรเช่นสงครามไซเบอร์โดรน UAV โจมตีจุดอ่อนแทนที่จะสู้กันตรงๆและการรบในพื้นที่ที่ไม่ใช่สมรภูมิแบบดั้งเดิมเพื่อสร้างความปั่นป่วนและลดทอนความได้เปรียบทางกายภาพของฝ่ายตรงข้าม Near Peer Asymmetric Force โดยทำการรบกวนการสื่อสารและชักจูงทัศนคติของประชากรท้องถิ่นผมคิดว่าในฐานะนาวิกโยธินเราจำเป็นต้องเลิกดำเนินการฝึกภาคสนามและการประเมินผลที่เรามักจะเป็นฝ่ายชนะอยู่เสมอเพราะนั่นไม่ใช่ความเป็นจริงผมคิดว่าการใช้กองร้อยเข้ามาฝึกที่นี่แล้วประสบกับการสูญเสียหรือแม้กระทั่งพ่ายแพ้บ้างเป็นสิ่งที่ดีเพราะการเรียนรู้ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็จากความล้มเหลวเท่านั้น McCreely กล่าวด้วยความมุ่งมั่นที่จะไม่ล้มเหลวกองร้อยกิโลได้เร่งเพิ่มการรวบรวมข่าวกรองเสริมสร้างความสัมพันธ์กับประชากรท้องถิ่นและดำเนินปฏิบัติการเชิงรุกที่สามารถกดดันและเอาชนะกำลังฝ่ายข้าศึกได้เรามีนาวิกโยธินที่มีความสามารถสูงเปี่ยมด้วยทักษะความเฉลียวฉลาดสมรรถภาพร่างกายและวินัยผมคิดว่าส่วนที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งของการทดลองนี้คือเรามอบเครื่องมือบางอย่างให้พวกเขาแล้วดูว่าพวกเขาจะนำไปใช้และพัฒนาแนวทางการปฏิบัติอย่างไร Naylor กล่าว MiG-16 เป็นกิจกรรมแรกภายใต้โครงการ Sea Dragon 225 ซึ่งเป็นแผนรณรงค์เชิงระบบของนาวิกโยธินสหรัฐที่มุ่งประสานแนวคิดและนวัตกรรมใหม่ๆผ่านการจำลองสงคราม War Gaming
และการทดลองเพื่อปรับปรุงและพัฒนากำลังรบสำหรับอนาคตศูนย์การรบ Combat Center เป็นเจ้าภาพจัดการทดลองบูรณาการกำลังภารกิจทางอากาศภาคพื้นนาวิกโยธินประจำปี 2016 MACTF Integrated Experiment 216 ของห้องปฏิบัติการวิจัยการรบนาวิกโยธิน Marine Corps Warfighting Laboratory MCWL ศูนย์การฝึกการรบ Combat Center เป็นเจ้าภาพจัดการทดลองห้องปฏิบัติการวิจัยการรบสำหรับการทดลองบูรณาการกำลังภารกิจทางอากาศภาคพื้นประจำปี 2016 ระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคม ถึง 5 สิงหาคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมทางทหารระดับพหุภาคีของประเทศชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก Rim of the Pacific Exercise 216 การทดลองดังกล่าวซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคม ถึง 5 สิงหาคม 2016 ได้ทดสอบขีดความสามารถของกองร้อยกิโลกองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 5 ในฐานะหน่วย Company Landing Team ชุดยกพลขึ้นบกกองร้อยในการปฏิบัติการภายในพื้นที่ที่ฝ่ายข้าศึกควบคุมอยู่ภายใต้ข้อจำกัดด้านทรัพยากรและขีดความสามารถขณะเดียวกันยังต้องประยุกต์ใช้ยุทธวิธีเทคนิคและระเบียบปฏิบัติแห่งอนาคต Future Tactics Techniques and Procedures เป้าหมายสุดท้ายของการทดลองครั้งนี้คือการสำรวจว่าหน่วยขนาดเล็กจะต้องพึ่งพาทรัพยากรและขีดความสามารถด้านต่างๆมากน้อยเพียงใดเพื่อยังคงสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ MCWL เราทำการทดสอบและประเมินแนวคิดและเทคโนโลยีแห่งอนาคตโดยท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เราพยายามทำคือการกำหนดแนวทางว่าจะทำให้นาวิกโยธินสหรัฐมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีอำนาจการทำลายล้างสูงขึ้นและมีความอยู่รอดในสนามรบมากขึ้นได้อย่างไรพันตรี Major Jason Dempsey Lead Project Officer MCWL หัวหน้าโครงการของ MiG-16 ประจำห้องปฏิบัติการวิจัยการรบนาวิกโยธินกล่าวผู้แสดงบทบาทสมมุติฝ่ายพลเรือน Surveillance Role Players ช่วยทำให้การฝึกมีชีวิตชีวาและสมจริงยิ่งขึ้นเมื่อพวกเขาเข้าปฏิบัติในพื้นที่ฝึกหมายเลข 200 และ 215 ซึ่งเป็นสถานสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่สิ่งปลูกสร้าง Military Operations in Urbanized Terrain MELT เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมโดยผู้แสดงบทบาทสมมุติได้จำลองสังคมที่สมจริงมีทั้งสกุลเงินและโครงสร้างทางสังคมของตนเองกำลังฝ่ายตรงข้ามซึ่งรับบทโดยกองร้อยลิมากองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 5 Limer Company 35 ได้แฝงตัวอยู่ภายในสังคมดังกล่าวและสวมบทบาทเป็นภัยคุกคามแบบลูกผสมไร้สมมาตร Hybrid Asymmetric Threat กำลังฝ่ายตรงข้ามนี้เป็นข้าศึกที่มีอิสระในความคิดและตัดสินใจเดมซี่กล่าวพวกเขามีอิสระอย่างเต็มที่ว่าจะโจมตีอย่างไรและจะโจมตีเมื่อใดนี่คือสภาพแวดล้อมการฝึกแบบเปิด Free Play Environment ที่ฝ่ายข้าศึกสามารถเป็นผู้ชนะได้ซึ่งเป็นระดับความสมจริงสูงสุดเท่าที่เราจะสร้างขึ้นได้ภายในพื้นที่ฝึกหมายเลข 200 และ 215 ตามแบบฉบับผู้บังคับบัญชาหน่วยกำลังรบองค์ประกอบของนาวิกโยธินสหรัฐจะจัดการเฉพาะกิจเพื่อการปฏิบัติการด้วยการจัดตั้งกำลัง Marine Air Ground Task Force MACTF ซึ่งเป็นรูปแบบกำลังรบผสมเหล่าทั้งอากาศภาคพื้นพร้อมการสนับสนุนด้านส่งกำลังบำรุงอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของผู้บังคับบัญชาคนเดียวการฝึกครั้งนี้ประเมินขีดความสามารถในการจัดตั้ง MACTF ภารกิจโดยเฉพาะโดยใช้แนวคิดแบบต่อบล็อกแบ่งส่วนประกอบต่างๆทีละบล็อกทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอนโดยเริ่มจากส่วนประกอบพื้นฐานเล็กๆบล็อกแล้วนำมาประกอบกันเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆทีละระดับ Building Block Approach คือการดึงหน่วยและขีดความสามารถต่างๆมาใช้ตามจำนวนที่จำเป็นเพื่อสร้างกองกำลังที่ปรับแต่งให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นโดยเฉพาะขณะเดียวกันยังคงสอดคล้องกับหลักนิยมการรบแบบผสมเหล่า Combined Arms Doctrine เรากำลังก้าวไปข้างหน้าโดยยังคงรักษาขีดความสามารถอันยอดเยี่ยมของ MACTF เอาไว้พร้อมกันนั้นก็ปรับให้มีลักษณะแตกต่างออกไปเล็กน้อยพลเอกโรเบิร์ต B. Neller ผู้บัญชาการนาวิกโยธินสหรัฐกล่าวการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นตรงหน้าเราในขณะนี้ MACTF ขนาดเล็กลงและสามารถกระจายกำลังได้มากขึ้นเหล่านี้ทำให้หน่วยสามารถดำเนินการด้วยร่องรอยการปฏิบัติ Footprint ที่เล็กกว่า
และสามารถเข้าปฏิบัติการเชิงหน้าพื้นที่ได้ในสถานการณ์ที่หลากหลายมากขึ้นเมื่อเทียบกับ MACTF รูปแบบดั้งเดิมมีขีดความสามารถบางอย่างที่เราให้ความสำคัญมาเป็นเวลา 15 ปีซึ่งผมคิดว่าจำเป็นต้องปรับทิศทางใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับความขัดแย้งครั้งต่อไป Neller กล่าวในมุมมองของผมคุณมีทางเลือกอยู่2 ทางคือไม่ทำอะไรเลยหรือพยายามทำให้ดีขึ้นสื่อกลาโหมนาวิกโยธิน Defense Media Activity Marines U.S. Marine Corps Video by Lance Corporal Molly Hampton Corporal Thor Lawson Story by Sergeant Guang Lei Story by Corporal Levi Schutz Photo by Corporal Thor Lawson Lance Corporal Julian Rodat เรียบเรียงและแปลโดย Wannalee Hunter Okay, yeah, that's where the razors are parked, right? For the play of the problem, basically. You're not like recording anything though, so. It takes a little bit. If I'm in the building, it takes a little bit to get my GPS. 3 Bravo, 0. You taking it back The down three to people yourself? that- Fingers or the perfect. Are they coming? No, but I'm trying. You see them? Just standing there? We've got a spotter right there. Keep on going. 2 spotters. I got a door left. Door left. Door left. Slow down. Slow down. Spurs. Hey, we're clear now.
3-1, this is 3-1 Bravo. You need to push out and we can light up the building again with the 50. Hey, ceasefire on the objective building. Ceasefire on the objective building. Down, gunshot with the left leg. San Diego. Yeah, I got him like controlling it and a couple other. Said, what were you doing in the cafe? You're hanging out with the night. In my own vehicle. I'll put my gear on. I don't care. Okay. I've personally seen with fire. Doing good, sir. So it up, and I can set up in the sky with it would only move in one certain direction at a good speed. yeah, the aircraft itself weighs only. Right here. With how they built it, Be advised, nothing in the casino now pushing. Same way we came in. 3-2, let me know when you're pushing. Three Bravo, this is 3-1 Bravo. They are in Mike 1 Fox. Break. Hey, sir. I put on my combo. Yeah, I wouldn't even have it on you. Hey, Sir Pete. Hey, Sergeant Beach, go back to the top. He had glass in his pocket, and he was trying to fucking blockade that door. They're getting fucked up. Woo! Hey, two winners! It's over! Give me two brothers! I even fucking got some. Yo! Plus! Building getting a frag snap. Lift the cover up. Lift the cover up. Look away. Round of the chamber? No. Looks clear. Clear. Go on up! Take it! This far! Stuck loading! Roger! Your system's down. Got it!
Go. 50 down. Gun 2 down. Gun 1, it's yours. Go, go. Hey, let me try. You're in, you're in, you're in. See it, see it, see it. Good. Got it. You got it. Shoot. And then the other 3 are priority. I'll copy. Looking like a Marine Corps recruiting post. That's what's up. See that target? Second deck. It's hostile. Kill him. Okay. Once they're dead, are they dead for Huh? good or what? What? Once they're dead, are they dead for good or are they just gonna come back? I have no idea. There's still civilians in there. Purple smoke, we're gonna come out and get us. Roger. Alright, I'm gonna pop purple smoke right in the middle. Juliet 2 Bravo, Charlie Delta, Papa, Quebec. I'm gonna be doing all my reconnaissance from here on all the buildings and what we see. Basically, I can't get this. I can't get it! Team. So we'll be a kill team. Patrol will go out, and they'll basically push and send intel to us, and then we'll be order. Hey, as we're going up to the objective, take the fucking things off and then hit somebody. But I need this thing on. I just don't like, huh? Yeah, that thing, that's the only reason. Alright, start them up. Hey, first, second, third Vic.